นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับเมื่อถึงเวลาทุกคนก็ต้องไปด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่ถ้าบาร์เราดีจริงเดี๋ยวเขาก็กลับ พวกเขาก็จะกลับมาTake your time รีบสดเดี๋ยวพี่รู้รสกันพอดีโอ้ยก็คือของดีมองว่าตัวเองเป็นของดีธันวาเป็นของดีเหรอใช่เลยถ้าเกิดบ้านเรากลับมาถึงธันวาต้องรีบกลับไปตรงนั้นแหละตรงนั้นดีจริง Yeah. You really don't want credit for it? No, I don't. All right. You're calling. กินได้ด้วย Thank you so much for your help. It's just the right thing to do. หล่อเนี่ย วันก่อนเพื่อนตรินลูกคุณพเดิมเขามาหาตรินที่บ้านน่ะได้เจอกันหรือยังจ๊ะชอบความเป็นรั้วทิดพี่ครับใกล้ลุ่งกับสลัดสวดีน่าจะเลิกเขียนบทความแล้วละมั้งไม่เห็นลงอะไรมาพักใหญ่แล้วโอ้ยทุกคนชอบเรื่องชาวบ้านมาค่ะไข่ดาวกับหมูแฮมกำลังร้อนๆเลยขอโทษทีนะผมต้องรีบไปตรินทาน ผมเองก็สายแล้วเหมือนกันครับขอโทษนะครับสำนักข่าววอชิงตันครอนิเคิลเอาข่าวโครงการห้วยคำแสงไปลงมีรายละเอียดครบทุกอย่างรวมถึงการตายของผู้ใหญ่บ้านฮะใครเป็นคนให้ข่าวครับนักศึกษาเหรอ บก.คะบก.คะนายกประกาศให้ระงับโครงการห้วยคำแสงชั่วคราวค่ะสื่อไอ้กันก็ชอบขยี้ข่าวประเทศโลกที่3แบบนี้แหละครับบก.
พวกมึงกลับไปทำงานลั่นมึงไปห้องกู มึงใช่ไหม เห็นไหม กูจำได้ว่ามึงมีเพื่อนอยู่ที่วอชิงตันครอนิเคิลมึงขัดคำสั่งกูเหรอ กูจะพักงานมึง หรือกูจะไล่มึงออกเดี๋ยวนี้เลยก็ได้นะ แต่พี่ก็ไม่ทำเพราะพี่รู้ไงว่ามันผิด มึงจำที่พี่ปูต้องระเหตุไปญี่ปุ่นเพราะบทความของมึงไม่ได้เหรอ มึงจะต้องเอาชีวิตของคนอีกกี่คนมาเสี่ยงวะ พี่กลัวคนอื่นเดือดร้อน หรือว่ากลัวตัวเองเดือดร้อนกันแน่ ผมสัญญาเลย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ผมรับจบเองคนเดียว มึงคิดว่ามึงเป็นเวรบุรุษหรือไง ถ้าแบบนี้แล้วโลกมันจะดีขึ้นยังไง พี่เองก็เคยเชื่อแบบนี้ไม่ใช่เหรอ มึงเอาสื่อนอกเข้าไปยุ่งเนี่ยนะ มึงคิดว่ามันจะจบง่ายๆเหรอ เรื่องเนี้ยมันซับซ้อนกว่าที่มึงคิดเยอะ กูอ่ะเห็นมึงเป็นน้องนะ อย่าให้ความกล้าของมึงเนี่ยมันทำให้มึงลำบาก ผมไม่กลัวลำบากหรอกแต่ผมกลัวการอยู่ไปวันๆ โดยไม่ทำอะไรเลยมากกว่า ไอ้ลัน ไอ้ลัน เรื่องนี้มันพูดยาก แต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน คือถ้าเกิดอะไรขึ้น คนนี้ส ค วย น ไง งานรับหน้าก่อ ใช่ นมันก็เลยแบบ ไม่ได้ขี่ม้าขาวได้จริง หาได้แล้วครับนาย ขอบใจมาก ใครเลย ข่าวของสื่ออเมริกันพาดพิงถึงชื่อพลเอกประชาสุทธิสกล หัวหน้า พร้อมด้วยพันเอกไกรเลิศสุวรรณพานว่าอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตผู้ใหญ่บ้านห้วยคำแสง ผู้เป็นแกนนำชาวบ้าน ต่อต้านโครงการสร้างโรงไฟฟ้า ไม่กองข่าว ทางฝั่งภาคธุรกิจที่ประมูลที่ดินห้วยคำแสงไปได้ คุณพเดิมฉัตรบดีนั้น ปฏิเสธที่จะให้ข่าวใดๆ ขณะนี้นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้ระงับโครงการห้วยคำแสงชั่วคราวครับ อ้าวแล้วนัทไม่อ่านก่อนเหรอว่าส่งอะไรมา พี่ ไม่รู้ไง พ่อพี่อ่ะเป็นข่าวดังแล้วเนี่ย เกี่ยวแหละกู เออ เป็นห่วงอะไร เขาเป็นห่วงพ่อเหมือนกัน จริงไม่หมายถึงเคาะประตูก่อนดิ ทำตัวเหมือนโจรตลอดเวลากูจะบ้า อ๋อ เป็นห่วงป๊าป๊า อ๋อเอาหรือว่า นึกว่าจะงัดบ้านชาวบ้านเนี่ย ผมเอากีตาร์ตัวเก่าของผมอ่ะ ผมทิ้งไว้ที่นี่ เป็นห่วง พูดสิ แกคงเห็นข่าวแล้วนะ พูดออกมาสิว่าเป็นห่วง ลองดู ไม่ยากหรอก เฮ้ย โห น่าเสียดายนะครับ ผมนึกว่าพ่อถูกจับไปนอนอยู่บางขวางซะแล้วจะได้แอบย่องเอาสมบัติไปให้หมด ดีไหมครับ ถ้าเรื่องแค่นี้ทำอะไรฉันได้อะฉันคงไม่อยู่มาจนถึงป่านนี้หรอก ครับคนเก่ง เก่งมากๆเลยครับ สู้ๆนะครับ คนเก่ง หัวใช่ไหม อุ้ยบักไม่พูดคำชมแบบตรงๆว้าย ฉันเรือนี้เลย เรือนี้มันแรงนะ เรือฉันหน้าตาแบบนี้เลย เรือแบบนี้เลยเหรอ แบบนี้เลย ขอบคุณนะ น่ารัก พี่อุตส่าห์มาหา โอ้ย ก็เป็นห่วงพี่อะลำบากแค่ไหนก็ต้องมาหา ความสวยของเราอะเนาะ พี่อุตส่าห์เชียร์โครงการนี้มาตั้งนานโดนล้มไป พี่น่าจะผิดหวังมาก ถ้าเกิดโครงการมันไม่โปร่งใสโดนล้มไปก็ถูกต้องแล้ว เป็นคนที่แบบตรรกะดีมากๆอะ รักเขาเลยอะเพราะเขาสวยจากข้างในและข้างนอก สงสารผู้ใหญ่บ้านนะ วิกเตอร์เสียงในหัว เสียง ไม่ ดัง น่าเลย
เรื่องนี้ต้องไม่เงียบ ทุกอย่างที่แกทำไป ต้องไม่สูญเปล่า ถ้ามีพี่ว่างใช่ไหม ไปกับผมนะ ดูเหมือนเป็นการชุมนุมประท้วงอะ ไก่ย่างครับ ไก่ย่างครับร้อนๆ เขาอาจจะชวนไปเดทก็ได้ พวกเราจะไม่หยุดแค่นี้เว้ย ว่าใช่แล้ว ผู้ใหญ่บ้านแกจะต้องไม่ตายฟรี กูทำแผนมาแล้วกูว่าเรามาประชุมกันเลยเถอะไอ้เชี่ยไอ้ข่าวที่สื่อนอกลงไม่มีผลอะไรกับพวกมันเลยเหรอวะ ผมไม่รู้ มันอาจจะมีผลหรือไม่มีก็ได้ แต่ผมขอนะนรันท์หยุดขุดคุยสักทีไหนๆโครงการห้วยคำแสงก็ถูกระงับไปแล้ว หยุดเหรอ คุณสั่งให้ผมหยุดเหรอ ใช่ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะ คุณกำลังขู่ผมอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ เขาพูดด้วยความเป็นห่วง ผมถามจริงๆ คุณฆ่าเขาหรือเปล่า ใคร ผู้ใหญ่บ้านห้วยคำแสง นี่คุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ผมไม่รู้ ก็เห็นคุณเชื่อฟังนายคุณเหลือเกิน นรันท์ผมไม่ได้ทำ ขอโทษ ไม่เป็นไร ผมเข้าใจคุณ ไม่ใช่ ขอโทษที่ไม่ไปวัน จะไม่หยุด ขอโทษที่ต้องไปนะ แล้วเจอกัน เขารักของเขาอะ รักจริง ถ้ายืนกันคนละขั้วขนาดเนี้ยก็คงจบกันแล้วล่ะ ใคร ใกล้นุ่งกับสารสวดีไงตั้งแต่บทวิจารณ์เพลงในห่วงรัก ใกล้นุ่งก็ไม่ตอบอะไรสารสวดีอีกเลย รายนั้นก็ไม่วิจารณ์เพลงไหนอีก แฟนๆเลยเดาว่าเลิกกันแล้วสลดกันหมดเลย ตมวยล่าบอกผมทำไม ก็ฉันเป็นแฟนคอลัมน์จดหมายแนบทำนองไงก็เล่าสู่กันฟัง ไม่อยากให้เงียบหายไปเฉยๆแบบนี้เลยอ่ะ มองว่าเป็นแค่ข้อสันนิษฐาน เหมือนข่าววันนี้ เพราะมันไม่มีหลักฐาน คนจะเชื่อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ มึงมาคุยกับกูหน่อยดิเตอร์มึงพาแม่งมาทำไม มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอมันเป็นหลานไกลเลิศอ่ะ นั่นก่อนสิครับอาจารย์แล้วไง เป็นหลานอาหารต้องเลวทุกคนเลยเหรอ ทำไมเขาจะมาร่วมกับเราไม่ได้ นี่มึงเป็นเพื่อนกับกูอยู่วะ ขอลองอาจารย์ มึงอยู่กับศัตรูเราได้ไงวะ ไอ้นี่ไม่สนเลยชอบมาก มึงบ้าไปแล้วเหรอ มึงเกิดวิปริตผิดเพศอะไรขึ้นมาหรือยังไงวะ อุ้ย อะมึงยังโอเคอยู่ใช่ปะมึงอยากเป็นเพื่อนกับกูอยู่ปะวะ ใช่ กูวิปริตแล้วมึงจะเลิกคบกูเพราะเรื่องนี้ไหมล่ะ เรื่องนี้ไม่รอเรือชัดมาก ไอ้วา ใครพายอาจารย์หลานไอ้ไกลเลื่อนมาวะ ผมเอง ทำไมเหรอ วันนี้มีประชุม มึงพายอภิสิทธิ์ชนมาทำเหี้ยอะไร เขาอยู่ฝั่งเดียวกับเรา ใครจะเชื่อวะเหี้ยเผลอๆวันนี้แหละตัวสมรู้ร่วมคิดกับอามันฆ่าผู้ใหญ่บ้าน ยังไงแม่งก็ต้องเข้าข้างอาผมอยู่ข้างความถูกต้องเอ้ากูเห็นมาเยอะแล้วอภิสิทธิ์ชนอย่างพวกมึงเนี่ยรออยู่เข้าข้างคนถูกเท่านั้นแหละ เปลี่ยนสีเป็นกิ้งก่ามึงอะเฮ้ยเพื่อซีนนี่แหละโอ้ยต่อยมันก็คุ้มอยู่ ทีหลั นะ งไม่เอาอะนะ ผมดูแลตัวเองได้ เดี๋ยวนะ
ตกลงกลายเป็นผมยุ่งเรื่องพี่เหรอ อ๋อ อ๋อยุ่งเหยิงมากเลยอะ ไม่ ผมก็ขอบใจ แต่ทำแบบนี้มันอันตราย เจ็บตัวเปล่า วิทำอะไรอ่ะ แล้ววิกเตอร์เขาจะทำไงต่อกับเพื่อนๆวะ ๆวิกเตอร์ พี่จะทายาไม่ใช่เหรอ อ๋อทายา ต้องให้ทาเองก็ได้มั้ง เอ้ย แต่ผมอยากให้พี่ทาให้นะ เตอร์บอกกูคุมแล้วกูต่อยไปกูคุมแล้ว ใช่ค่ะ อย่าฉันเครียด ปวดหัวอย่าดม เฮ้ย เดี๋ยวพี่พาไปส่งบ้าน จริง อย่าก่อนนะ เฮ้ย เลยตายมั่นใจอะไรมากลูก พี่ตริน โอ้ยอย่าสำหรับสิ่งนี้นะคะ หนูเอาอะไรมามั่นลูก ผมรักพี่ ปั่นป่วนไปหมดวุ่นวายไปหมด โอ้ย อย่า ความสัมพันธ์เหมือนปลั๊กทางเดียวอ๋อทุกคนตบมือว่ะ เครียดมาก ตอนนี้เครียดสุด กูไม่รักเธอวิกเตอร์ขอโทษทีไม่ใช่เรื่อง only friends ชัดเจน ชั อะ ดเจนมากว่าพี่รักใคร ชัดเจนแต่สุภาพเป็นสุภาพบุรุษสุดๆอะ ไป เดี๋ยวพี่ไปส่งบ้าน จะร้องไห้แล้วนะ ขอบคุณนะพี่ ที่ชัดเจน ขอบคุณเช่นกัน สักวัน ผมจะดีพอให้พี่รัก มันอาจจะมีคนรอน้องอยู่ก็ได้คนอื่น อย่างพี่เป็นต้น เราดีพออยู่แล้ว แต่ความดีกับความรัก มันคนละเรื่อง ชัดเจนขึ้นไปอีก ไปพี่ไปส่งบ้าน สงสารน่ะ อุ้ยสงสารนะโอ้ยไอ้หมาไปนะ ขอกอดพี่ได้ไหม อู้ วิกเตอร์ในฐานะน้องคนหนึ่ง มากอดกันหน่อยพี่น้อง
คนปะ หันมาต้องโกก่อนจากนี้ ขอบคุณครับ RTV เห็นว่าต้องกองพบนึกถึงน้อง ใจลอยไปไหนแล้วฉีกปลาต้องโกก่อนไหม โอ้ยเขาห้ามฉีก ให้เราอยู่ด้วยกันก็ดีนะครับไม่ทานข้าวเช้าอีกแล้วเหรอครับ ก็ห่วงอาของกลิ่นนั่นแหละ ทานข้าวได้แค่3 คำ แล้วก็ถูกตามตัวออกไปทำงานแล้ว พวกนักศึกษานี่ก็จริง ชอบหาเรื่องวุ่นวายกันจัง เห็นไหมไม่เห็นความคิดที่คนละมุม นักศึกษาทำไมนะครับ มันมาทำลายความสงบสุข พวกเขาออกมาแจกเอกสารต่อต้านรัฐบาลให้กับคนในชุมชน พอตำรวจไปห้ามก็ไม่พอใจรีบขึ้นมาสมทบอีก ตอนนี้น่าจะประทะกันอยู่ คือจริงๆอ่ะด้วยทั้งคนอ่ะก็มีซิสเต็มของมัน กลิ่น และใครอยู่เบื้องหลังชุมนุมทุกคนยุติการชุมนุมและออกจากพื้นที่โดยทันทีหากใครยังคงฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้มาตรการตามกฎหมายเพื่อควบคุมสถานการณ์ คุณนักศึกษาใครสอนทั่วใครปักปักใครเงียบใครตาย อาจารย์ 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 อาจารย์ครับ อาจารย์ อาจารย์ตำรวจใช้ไม้แข็งแล้วผมก็รีบหนีไปผมไปไหนเต้ยไม่เจออาจารย์เต้ยไม่ออกไปอีกเหรอเพื่อนผมมาพวกคุณไปก่อนเดี๋ยวผมเข้าเอง ไป ไปอย่าให้โดนจับได้ วิกเตอร์เป็นไงบ้างวันนี้ อุ้ยไปรับแทนเลยโอ้ย วิกเตอร์ วิกเตอร์หยุดก่อนหยุดเฮียไอ้วิกเตอร์ไอ้ ตอนนี้พื้นที่เป็นไงบ้าง นายครับ คุณเทวีโทรมา แจ้งว่าตอนนี้คุณตรินอยู่ที่ชุมนุมประท้วงด้วยครับ ห้ามทุกสำนักข่าวลงข่าว จนกว่าผมจะแถลง คุณทุกช่องทางสื่อ อย่าให้มีข่าวลวงไปเด็ดขาด มึงมาทำไมอ่ะ มึงไม่ได้อยู่สายกูนะเลย แต่กูเป็นผู้ช่วยเสนาธิการ มึงก็รู้ว่ากูพูดแทนใคร กูขอ อย่ายิง มึงรับผิดชอบไม่ไหวหรอก เก็บอาวุธ จะเอาปืนมายิงใคร ว้าย โอ้ยสภาพ เห็นเป็นไหม ห้ามถ่ายติดลายผมนะ ผมขอ คุณแม่ง คุณเคยคิดถึงคนอื่น นอกจากตัวเองกับพวกของตัวเองบ้างไหมวะ ผมก็คิดว่าคุณเป็นห่วงประชาชน ที่แท้ก็มาช่วยหลานตัวเองนี่เหรอ พลทหาร ไปตามหาคุณตรินให้เจอ แล้วห้ามใครเข้ามาบริเวณนี้เด็ดขาด ครับผม เอาสิ
จับผมทุกตารางเลยเพราะยังไงคุณก็จับผมอยู่แล้วนี่นั่นแหละใจเย็น จริง ๆใจเย็นคุณพูดออกมาได้ไงใจเย็นคุณทำอะไรกับชีวิตประชาชนพวกนั้น แล้วมาบอกให้ผมใจเย็นเนี่ยนะฮะเอาสิจับผมเลยชีวิตคนอื่นมันไม่มีค่าอะไรสำหรับตัวคุณอยู่แล้วนี่คุณไม่สนใจหรอกว่าเขาจะเจ็บหรือเขาจะตายหาลงไปอะเพราะว่าเขาไม่ใช่หลานคุณไงผมทำเท่าที่จำเป็นใช่โคตรจำเป็นเลยวะคุณส่งคนไปดูแลหลานคุณแล้วนักศึกษาคนอื่นล่ะเขาไม่มีพ่อไม่มีครอบครัวเป็นห่วงเหมือนหลานคุณเหรอคุณแม่งเห็นแก่ตัวเหี้ยผมไม่เห็นแก่ตัวผมห่วงคนที่ผมรักและผมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องพวกเขา รวมถึงคุณด้วยพูดไม่ได้คุณน้องอยู่แม่เอ้ยแม่เอ้ยแล้วลัน ล่างเป็นไรวะเนี่ย ผมขอโทษ กูเริ่มเครียด โอ้ย ผมพอแล้ว อุ๊ยแอบฟังอ่ะ หายใจ หายใจ เฮ้ยอยู่ตรงนู้นไปขอบคุณนะพี่ ปวดหัว ต้องช่วยอยู่แล้วขอบคุณที่เป็นห่วงผม ให้ตัวเองเป็นพระเอกเรื่องนี้ได้เลยไหม เฮ้ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆแค่มาช่วย แค่มาช่วย ๆถ้าเธอจะใจเย็น เออเออ ๆใจเย็น โอเค โอเค มีคนมา มีคนมาอยู่หน้ามัน ๆไกลเลิศสภาพ เวลาคุณตริน นายครับ เจอตัวคุณปรินแล้วครับ เป็นปลอดภัยหรือเปล่า ปลอดภัยดีครับ ได้โดนนักศึกษาที่ก่อเหตุไหม ไม่ได้ตัวพวกแกนำเลยครับ พาคนบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล วันนี้ต้องไม่มีใครเป็นอะไร ได้ครับ โอ้ โอ้ย โลกแม่งแทบจะพลิกคว่ำอยู่ตรงหน้าเลยโอ้ ความรุนแรงมันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงเหรอวะ ไม่มีใครเป็นผู้ชนะจริงๆในสงครามหรอก ใช่ แต่ก็ไม่มีใครอยู่เฉยๆ และ แล้ว ช เปลี่ยน นะ อะไรได้เหมือนกัน ถูก ปลอดภัยดีไหม เดี๋ยวไปจัดสำรับให้นะคะ ต้องบอก ผมไม่หิว รับเขาหน่อยไม่ได้สักทีนึงนะ ผมไปอาบน้ำก่อนนะ เป็นแค่ลูกน้อง โอเค เสื้อจะขาด
อุ้ย ตรงแขนน่ะ ครับ เอามาสิ เดี๋ยวฉัน เขามีแฟน ให้แม่บ้านชุนให้ ให้แม่บ้านชุนให้แต่จริงๆคือฉันนะจริงๆคือฉันชุนมันยากแม่บ้านทำไม่เป็นหรอก แต่ตัวกับตายให้ทหารมาส่งบ้าน ภาพลักษณ์ดีนะ ออกสื่อไปเดี๋ยวก็ดี นึกภาพออกนะ จะผ่านมาช่วยส่งถึงบ้าน ประท้วงแทบตาย อย่างน้อยใส่ยาฆ่าเชื้อหน่อยก็ยังดี เดี๋ยวจะแย่ ครับ ต้องยาแรงหน่อยนะตอนเนี้ย ประท้วงเสร็จเขามาส่งถึงบ้านใช่เรื่องไม่รู้เลยนะว่ามันใจยังไง ไอ้เตอร์ มึง ไอ้ลูกหมามึงรู้ไหมกูหัวใจจะวายอยู่แล้วเนี่ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฮะ ให้มันวายไปเลยป้า ไอ้เต้นมันจะได้รู้ว่าป้าเป็นห่วงมันแค่ไหน ความผู้ชายอะเนาะ การมีครอบครัวที่ดีก็ถือว่าเป็นชีวิตที่ดีนะ เป็นชีวิตที่ดี เป็นบุญค่ะ นึกสภาพถ้าโดนตำรวจตีมาแล้วพ่อซ้อมอีก เดี๋ยวทำแผลให้ ถ้าพ่อเมาเหล้าแม่ด่ายับ หดหูนะอย่างนั้นนะ ลูกกลับบ้านเถอะ มึงทำให้มึงขนาดนี้ มึงไล่กูกลับบ้านเนี่ยนะ ใจนะนุชแต่พอเถอะ เหมือนตัวเอง มันไม่มีทางเป็นไปได้ ภาพซ้อน ภาพซ้อนมาก ซ้ำ กู ซ้อน ไม่ได้ชอบผู้หญิง โอ๊ย มึงก็รู้ เคลียร์นะ จอดตรงนี้ครับ มันไปหาใครทันวา เดี๋ยวผมกลับเองนะครับ กลับไปก่อนเลย แต่ท่านจะเลิกสั่งแล้วครับ เดี๋ยวผมบอกอาเอง ครับผม ฝนตกเดี๋ยวรถใต้ดินขึ้นไม่ได้นะลูก อันนี้ก็จริงน้ำท่วมเยอะเกิน เขาไม่อยู่ตรงไหน เหมือนกับแค่ต้องการมาหาที่พักไหม แล้วใช่หน้าร้านนั้นหรือเปล่าล่ะ จังคิดว่าเงยหน้ามาจะเจอใครหรือเปล่า เราจะรู้เลยว่าเรารักใครก็ต่อเมื่อเท้าเราแบบในวันที่มันแย่มากๆอะเนาะ กลับไปหาใคร อืมดูดิเท้ามันจะเดินมาทางไหนมารอเขาอยู่หน้าบ้าน นอนหน้าบ้านดีกว่า กลับบ้าน อุ้ยเขาเดินกลับบ้านนอกอุ้ยมันตกงานแค่นี้อะ เริ่มเครียดแล้ว โอ้ย โอ้ย จูบกันสักทีมั้ย โอ้เนี่ยแหละ เวลาถึงเราเหนื่อยๆเนาะบางทีมันต้องการแค่นี้เลย เสียงในหัวเลยนะ
เว้ยน้ำตาไหล ดีมาก ตริน เป็นไงบ้าง อ้าวพ่อหนุ่มลูกคุณ อาเทวีครับนี่ จำได้ ลูกคุณพระเดมใช่ไหมจ๊ะ เขาเคยมาหาตริน ผมชื่อธันวาครับเกินสิ่งในเกินก็มีคนช่วยนะครับ แต่การศึกษาพวกนั้นช่วยตัวเองยังไม่ได้เลยครับ โอ้ย หิวข้าวไหมยาจะสำรับให้ จะโดนไม่เลี้ยวไหมเนี่ย ไม่น่าจะกินอะไรลงนะครับขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรจ้ะ ตินไปพักผ่อนก่อนนะ ขึ้นไปพักผ่อนก่อน นอนค้างด้วยกันไหมจ๊ะ โอ้ กันอย่าอาจัดห้องพักแขกให้ จะท้องรับแขกว่ะ ไม่เป็นไรครับ โอ้ยนอนกับผมก็ได้ ป่ะ ตินขึ้นไปพักผ่อนก่อนนะ เหนื่อยมาเยอะละป่ะ เก็ตไม่เก็ตไม่เก็ต อาเกตนี่ชื่อว่าอาเกต เก็ตไม่เก็ต อาเกต หลังจากที่รู้ว่าแผลตาย เวลาเห็นภาพจราจร เห็นคนวิ่ง เห็นคนถูกกดลงกับพื้นหัวเราอื้อ ร้องไห้เลยนะเล่นดี เหมือนเสียงรอบตัวมันหายไปหมด แต่ภาพในหัวมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เพิ่งรู้ว่าตินก็ เจอมันหนักเหมือนกันท้าย ทุกคนก็ต้องจากไปทับให้เล่นๆวางไว้ที่สำคัญซะด้วย โอ้ยเห็นหมด เห็นหมด เห็นหมด ก็ของมันสำคัญ เหมือนคนให้ ที่บอกว่าพับให้เล่นๆเนี่ย จริงไหม พับยากนะลองแล้ว คือที่ มันพับยากมากเลยอ่ะ เพราะตินเป็นคนสำคัญไง ไปอาบน้ำป่ะไปอาบน้ำได้ป่ะไปอาบน้ำป่ะ ดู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  หล่อมาก ดูดูดู เราแต่งเองไม่ได้มีชื่อเพลงนะ อยากฟังอีกจัง อื่นเขาจะนอนมาเป่าเลยขึ้น เป่าได้ พี่แน็กตั้งใจฟังอยู่ โอเคฟังเป็ด ด
คือเสียงที่เขาทำเมื่อกี้เขาเป็นอยู่ทำเป็ดแล้วเพราะเลยเห็นปะเปล่าเลยตอนนี้มันมีคนได้ยินอยู่ ไม่ได้ยินตรินเล่นทำเป็ดนานแล้วนะคะ ชอบไหม ชอบ ชอบสิ ทำเป็ดหรือชอบอะไรกัน ตอนที่เราแต่งเพลงนี้เราคิดถึงช่วงเวลาที่ย้อนกลับไปไม่ได้อีกแล้ว มันวงโหวงแต่ก็อบอุ่นแปลกๆเหมือนกำลังบอกเราว่า ช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วยังมีค่ากับเรามากแค่ไหน เราขออยู่ตรงนี้กับตรินนะ อยู่ตลอด อยู่ทุกวัน โอ้ยอยู่ทุกคืนไปเลยปะไม่แล้วแหละ โอ้ย มึงรักเขามาก โอ้ยตายละเมียดมากโอ้อาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อนโอ้โอ้โอ้ยตายโอ้ยโอ้สวยมากอ่ะเดี๋ยวนะ ตายโอ้ย หนูมาทำไมตอนนี้ลูกเขาเห็นรถแล้วโอ้ยโอ้ยปวดหัวเลยอ่ะโอ้ยปวดหัวอ่ะอะโฟมมาอย่าเธออันนี้ไม่น่าจะแบบไม่น่าจะเหมือนเป็นนรันไก่เลิศอ่ะอันนี้มันแบบอันนี้ฉันจะวิเคราะห์ว่าออกไก่เลิศเขายอมเพราะว่าอะไรบางอย่างแต่อันนี้คือแบบอันนี้มันอะโปไมล์เลยไม่ใช่อะไมอะโปแล้ว อะไรใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ส
สุดท้ายมันก็นำไปสู่จุดที่ว่า EP ก่อนที่เขาต้องการใครสักคนหนึ่งมาแชร์พื้นที่ความสุขของกันและกันพื้นที่ความทุกข์ให้กันและกันเหมือนเป็นคนรักกันเราต้องแชร์ให้กันและกันเนาะมันทำให้ภาพของวิกเตอร์มันเข้ามาเป็นวิกเตอร์เป็นคนแสนดีที่พร้อมจะแบ่งตรงนั้นให้แต่ตัวของตินน่ะกลับแค่ไม่อยากจะรับวิกเตอร์เข้ามาเขามองเป็นน้องชายเนาะไม่ว่าตัวของวิกเตอร์จะแสนดีแค่ไหนจะดีขึ้นกว่านี้แค่ไหนแต่เธอดีพอแล้วเว้ยวิกเตอร์แต่แค่เขาไม่ได้ชอบวิกเตอร์เฉยๆเพราะความรักมันไม่เกี่ยวกับเธอเป็นคนดีแค่ไหนมันเกี่ยวกับความรู้สึกว่าเขารู้สึกกับใครมากกว่ามันเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากว่าตัวของตินเองก็รอตัวของธันวาเหมือนกันและมันก็ชัดมากๆใน EP นี้ว่าธันวาอยู่หน้าบ้านทุกอย่างมันเหมือนพร้อมจะเทลงไปที่ธันวาเลยฉันพร้อมจะทิ้งตัวตรงนี้แล้วเพราะอยู่ในอ้อมกอดของเธอหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่เกี่ยวหรอกนะคะว่าเธอจะต้องพอดิบพอดีกับฉันเธอจะต้องแบ่งเบาความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบรู้สึกดีหรือทุกข์ด้วยกันแต่มันแค่ใครสักคนนึงอยู่ข้างๆในวันที่ฉันรู้สึกว่าฉันต้องการใครสักคนนึงอ่ะแค่นั้นน่ะมันก็คือความรักแล้วมันก็คืออธิบายใน EP นี้ค่ะว่าธันวาคือส่วนเติมเต็มตรงนั้นถึงเขาจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาไม่ได้ช่วยแบ่งเบาความทุกข์แต่เขาคือคนที่พร้อมจะยืนอยู่ข้างๆนะในวันที่เธอต้องการโอเคครับกลับมาจากการ reaction นะครับผมที่งานชาย Space เนาะก็คือวันนี้อัดกันเต็มๆในงานเลยนะผมอาจจะมืดๆหน่อยนะขอโทษทีแล้วกันนะพี่แฮมไม่อยากจะอัดอีกรอบมันกลัวแบบว่าไม่ไลฟ์เนาะมันกลัวไม่สดจริงๆนะมันดูไม่ fresh อย่างเงี้ยก็เลยขออัดตรงนั้นเลยกันแต่มันอาจจะมีความแบบเสยๆนิดนึงขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะก็ reaction จะเห็นไม่ค่อยเต็มเพราะมันมีความมืดๆหน่อยแต่ทั้งหมดทั้งมวลขออนุญาตทาง Beyond Cloud แล้วนะครับผมว่าจะทำ reaction แล้วก็อัด reaction ก็ได้รับอนุญาตมาเรียบร้อยแล้วว่าอัด reaction ในงานได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณทางทีม Beyond Cloud ด้วยนะฮะแล้วก็ทำให้งานเราง่ายขึ้นเนาะไม่ต้องมาดูอีกรอบนึงเนาะเราจะได้ fresh ไปเลยทีนี้มาพูด recap กันเรากลับมาพูดกันที่บ้านดีกว่านะฮะว่า recap EP นี้มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันทำไมอยู่ดีมันถึงกลายมาเป็นอโปมายได้เดี๋ยวมาดูกันจริงๆไม่ต้องมีเหตุผลเลยมากมายนะความเป็นเกมมัน fluid อยู่แล้วมันลื่นไหลอยู่แล้วคุณไม่ต้องฟิกโพก็ได้เขาไม่อยากฟิกโพนะเขามาเป็นเกย์เลิฟเนาะมันก็ไม่เห็นจะเป็นต้องฟิกโพเลยนะมันไม่ใช่ซีรีส์วายที่จะต้องฟิกโพว่าคนนึงเป็นรุกคนนึงเป็นรับคนนึงเป็นเมะคนนึงเป็นเคเพราะในความเป็นจริงการที่เรามีใครกับใครสักคนนึงเป็นแฟนกันนะพี่แฮมก็เคยเป็นทางรับและรุกมาก่อนมันก็ไม่เห็นจะเป็นต้องฟิกโพเลยมันเป็นอย่างจริงๆมันแล้วแต่อารมณ์ในตอนนั้นว่าต้องการอะไรแต่สิ่งนั้นแหละทำให้พี่แฮมอธิบายอารมณ์นะครับผมของไกลเลอร์กับนาราในพีก่อนว่ามันมีเหตุผลนะว่าทำไมอยู่ดีไกลเลอร์เป็นลุกมาตลอดเลยแล้วอยู่ดีวันนี้ไกลเลอร์ยอมเป็นรับมันมีเหตุผลอยู่แต่ของตัวของตรินและธันวามันต่างออกไปครับมันไม่ใช่แบบนั้นมันคือความฟลูอิดของความเป็น LGBT หรือความเป็นเกย์นั่นแหละมันไม่เกี่ยวกับว่าวันนี้ฉันต้องเป็นอะไรวันนี้ฉันเป็นอะไรวันนี้ฉันรู้สึกไม่ดีมาไม่ใช่มันคือเซ็กซ์ล้วนๆมันคือความรู้สึกล้วนๆแล้วต้องยอมรับว่าตัวของตรินเองเขาก็เป็นผู้ชายมาก่อนชอบผู้หญิงด้วยขณะที่ธันวาเองมันเหมือนไม่ได้ชอบใครเลยมันมีความคุมเครือในเพศของเขาอยู่สถานะของเขาอยู่มันก็ไม่แปลกใจถ้าสมมติว่าโพสิชันรุกมันจะเป็นของตัวตรินและรับจะเป็นตัวของธันวาแทนและธันวาก็ยอมปล่อยให้ตรินรับด้วยส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าวันนี้เธอเครียดมากแล้วเธอมีความสุขเถอะเนาะซึ่งความสุขของเธออาจจะไม่ใช่ความเจ็บที่อยู่ข้างหลังไงบางครั้งการเป็นรับมันเจ็บนะฮะแล้วก็วันนี้เขาสภาพสมบุกสมบันมากอาบน้ำก็ยังไม่ได้อาบเลยยังเคลอะอยู่เลยเพราะฉะนั้นให้เธอเป็นรุกแล้วกันฉันรับให้เธอเองเพราะฉันสะอาดสะอ้านกว่าเธอฉันพร้อมกว่าเธอเนาะเธอไม่เตรียมตัวมาเธอเป็นรุกเหมาะที่สุดแล้วในเวลานี้นั่นแหละเราว่ามันอาจจะมองในแบบนั้นก็ได้รวมถึงการที่เขาก็ตัวของธันวาเองเหมือนกับแบบที่ผ่านมาเขาไม่เคยทำแสดงให้เห็นว่าเขาแคร์ตัวตรินแค่ไหนเนาะบางทีเขาจะเก็บเอาไว้การที่เขาเลือกที่จะทำตัวเฉยๆไม่บอกใครการที่เขาผลักตัวตรินให้ออกจากพ่อของเขามันคือการเซฟในรูปแบบของเขาหรือการโปรเทคตัวตรินในรูปแบบของเขาแต่นั่นแหละเขาไม่เคยยอมอ่อนให้ตรินเลยวันนี้เขาเหมือนกับการที่เขาเป็นรับก็เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าครั้งนี้ฉันอยู่กับเธอข้างๆนะเธอจะทำอะไรเธอบอกเลยเธออยากได้อะไรเธอบอกฉันอยู่ข้างๆเธอให้เธอมีความสุขเองมันก็เลยเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆจริงๆมันดีตั้งแต่ตอนก่อนจะเข้าบ้านแล้วฮะเนาะซีนนั้นเป็นซีนที่เหมือนกับวันนี้ตรินมันเจอทุกอย่างมันหนักมากๆแล้วมันมีคนมายืนมันต้องการใครสักคนที่กอดมีความอยู่ข้างๆฟังเขาอยู่ข้างๆเขาให้ความอบอุ่นเขาวันนี้เขารู้สึกแซนมากๆถ้าเขากลับมาเจอแค่คุณเทวีก็คงเป็นการกอดรูปแบบนึงแหละแล้วตัวเองก็คงไปนอนอยู่ที่เตียงแล้วก็ร้องไห้แล้วก็แซดแต่วันนี้ไม่มีคนที่เขาอยากจะเจอที่สุดแต่ยังไม่ได้เจอเลยนั่นคือธันวามันรออยู่หน้าบ้านการที่ธันวาอยู่หน้าบ้านมันทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลยฮะวันที่เขาคิดว่าสถานะฉันมีอะไรกับธันวาหรือเปล่าฉันไม่รู้ธันวาไม่ยอมบอกสถานะฉันไม่รู้ธันวาหนีออกไปจากชีวิตฉันไม่รู้ทำไมต้องไม่เจอหน้ากันต้องหลบหน้ากันฉันไม่รู้วันนี้แค่เธออยู่ตรงหน้าบ้านฉันตอนนี้เท่านั้นมันคือที่ฉันต้องการแล้วสถานะใดฉันไม่ต้องการแล้วตอนนี้ฉันขอแค่เธออยู่ข้างๆพอแล้วมันก็ลามไปถึงฉากในเตียงนอนแหละครับก็คือมีเลิฟซีนกันเนาะโดยที่ไม่ได้อาบน้ำก่อนมันจะไปอาบน้ำก็ไม่ได้อาบสักทีก็เลยมีอะไรกันไปเลยนะครับผมแล้วก็เป็นการมีอะไรที่
complete นะเพราะว่าอยู่หน้าบ้านมันได้ระบายอารมณ์ไปหมดแล้วว่าฉันต้องการใครสักคนที่กอดอ่ะคนที่เขาเข้ามากอดแล้วเขาร้องไห้ได้เต็มที่อ่ะคือมีแค่คุณเขาไม่สามารถจะกอดวิกเตอร์ร้องไห้ได้เขาไม่สามารถจะกอดเทวีร้องไห้ได้แต่เขาสามารถที่จะกอดตัวธันวาและร้องไห้ได้อะมันปล่อยใจไปแล้วอ่ะคือเธอคนเดียวที่ฉันรอเธอเข้าใจไหมก็นั่นแหละพอไปเจอในห้องก็เห็นกระดาษพับเพิบอีกนะครับผมมันก็ยิ่งทำให้ตัวของธันวามั่นใจว่าเธอชอบเราใช่ไหมอะไรเงี้ยเธอถึงเรียงเขาก็บอกว่าที่ทำแบบนั้นเพราะว่าเธอเป็นคนสำคัญไงก็ถึงเก็บเอาไว้เช่นกันธันวาก็บอกว่าที่เขาพับกระดาษไม่เคยพับให้ใครเลยแต่พับกระดาษให้อ่ะก็เพราะเธอเป็นคนสำคัญเหมือนกันเพราะนั้นสถานะไม่เกี่ยวข้องเลยครับมันเบลอไปหมดแล้วสถานะมันคือการที่ว่าวันนี้ใจต่อใจมันทวินหากันน่ะมันรักซึ่งกันและกันน่ะมันก็เลยจูบแล้วก็ไปเลยจ้ะถอดเสื้อแล้วก็มีอะไรกันเหมือนที่เราเห็นกันนะฮะซึ่งก็โอ้โหความพีที่แฟนๆต้องแบบพีแน่คือเราที่อัปโปเป็นรุกแล้วก็ไมล์เป็นรับเราฟิกไมล์อัปโปมาตลอดเนาะแต่เรื่องนี้เราดันเจอตรินธันวาตรินเป็นลุกธันวาเป็นรับโอ้โหหัวจะปวดหัวไม่ปวดหรอกบ้าบอไปเลยงงไปเลยคนดูงงเอ๊ะฉันฟิกโพฉันมาอยู่ดีๆทำไมวันนี้เธอส่วนโพฉันแบบนี้นะครับผมอ่ะต้องรอดูต่อไปอาจจะไม่ส่วนโพก็ได้แต่วันเนี้ยเผอิญว่าตรินเขาไม่มีเวลาเตรียมพร้อมอาจจะรับแล้วเจ็บตัวขึ้นไปอีกวันเขาก็เจ็บอยู่นะร่างกายเขาโดนตรงเอาไม้ตีเอากระบองตีมาเพราะฉะนั้นวันนี้ธันวาเป็นรับให้ก่อนละกันเปลี่ยนโพซิชั่นตามเหตุการณ์และเวลาและความเหมาะสมเขาเรียกแบบนั้นซึ่งพี่ยังเข้าใจนะบางทีเกมมันเป็นความฟลูอิดบางทีฉันอยากเราเป็นรุกบางทีฉันอยากเป็นรับในบางคู่นะแต่บางคู่เขาจะฟิกโพชัดเจนว่าฉันต้องเป็นรุกเท่านั้นฉันไม่รับเท่านั้นแต่เชื่อเถอะบางทีมันก็ต้องเคยลองเป็นรับมาแล้วถึงไม่ชอบเหมือนถึงบางคนมันก็ต้องเคยลองเป็นรุกมาแล้วแต่มันไม่ฟินเขาก็อยากจะเป็นรับมากกว่าอยากจะเป็นรุกมากกว่าเนาะแต่คนที่เคยมีหลักผู้หญิงอย่างตรินอย่างเงี้ยมันก็คือแน่นอนอยู่แล้วอะว่าฉันเป็นรุกมาฉันฟินกว่าคราวนี้ธันวาเองฉันก็โอเคฉันยอมไปรับให้เธอก็ได้เพราะว่าวันนี้เธอเจอมาเยอะแล้วมันก็เลยไม่แปลกใจที่มันจะฟลูอิดมาเป็นแบบนี้เฮ้ยอ่ะนั่นแหละก็ถือว่าไม่ต้องหาคำอธิบายนะครับไม่ต้องอธิบายว่าแบบเหมือนพี่ไก่เล่นนรันว่าเขาเป็นคนแบบนั้นมาก่อนเขามีคนคิดแบบนี้มาก่อนไม่ต้องหาเหตุผลให้เหมือนไก่เล่นนรันเพราะเขาไม่ได้มีปมอะไรเลยแต่เขาแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆแล้ววันนี้เธออยู่ข้างฉันแล้วเธอเป็นทุกอย่างให้ฉันแล้วเธอเป็นข้างหลังให้ฉันแล้วสุภาพหน่อยนั่นแหละฮะก็เลยเกิดแบบนี้ขึ้นก็คือส่วนโพโปไมล์ตรินธันวาแต่เรื่องราวอีพีนี้ไม่ได้แค่นั้นสิครับมันมีเรื่องราวอื่นๆอีกนะไม่ว่าจะเป็นพาร์ทของการเมืองแล้วก็พาร์ทของความรู้สึกของตัวละครอีพีนี้เขาพูดถึงประเด็น3ประเด็นที่อยากพูดถึงนะคือ1เรื่องความห่วงใยธันวาห่วงพ่อแต่ธันวามาเอาของที่บ้านแล้วบอกเนียนๆเหมือนกับว่าไม่ยอมบอกว่าห่วงพ่อแต่พ่อรู้ว่าเธอเป็นห่วงฉันเธอถึงกลับมาบ้านทั้งที่จริงๆแล้วเธอแบบไม่เคยสนใจฉันมาก่อนเลยแต่พอเธอเห็นฉันมีข่าวเนาะเกี่ยวกับเรื่องของโรงไฟฟ้าห้วยคำแสงว่าถูกระงับชั่วคราวแล้วมันก็ทบต่อคุณพเดิมว่าคุณพเดิมเนี่ยมีเอาใต้โต๊ะให้กับทางภาครัฐอะไรเงี้ยก็ทางทหารก็ได้ทำให้คุณพเดิมเสียชื่อซึ่งธันวาเองก็เป็นห่วงพ่อแหละว่าพ่อรู้สึกยังไงก็เลยรีบมาดูก่อนนะทำเป็นแอบมาเอาของจริงๆมาดูพ่อก็รู้เนี่ยมันคือสไตล์ของคนปากแข็งครับมันคือคนที่เหมือนแบบเป็นห่วงแต่ไม่ยอมบอกเป็นห่วงซึ่งมันเป็นคอนเซปต์ของคนยุคนั้นไม่พอนะเป็นคอนเซปต์ของผู้ใหญ่ยุคนั้นด้วยอ่ะคนที่เป็นผู้ใหญ่ยุคนั้นน่ะจะชอบสอนลูกแบบเนี้ยบางทีอ่ะไม่อยากชมลูกเดี๋ยวลูกจะเหลิงไม่อยากอวยลูกนะฮะผมพยายามจะด่าลูกเพื่อจะให้ลูกเก่งขึ้นแต่จริงๆแล้วว่าภายในคำด่านั้นคำชวนนั้นจริงๆลึกๆอ่ะอยากจะดูแลอยากจะเป็นห่วงอยากจะรักแต่พูดออกไปไม่เป็นไงบางทีมันแข่งกันได้ยิ่งเป็นผู้ชายด้วยกันแล้วเนาะความเป็นผู้ชายมันก็บางทีมันก็พูดออกไปยากที่จะบอกความรู้สึกออกไปว่าฉันรู้สึกยังไงกับเธอมันก็เลยเป็นแบบนั้นมาตลอดเลยนะครับผมทางที่จริงต่างคนต่างเป็นห่วงกันแต่ไม่เคยแสดงออกซึ่งกันและกันเช่นกันนะฮะหลายๆคนก็มีความแบบเป็นห่วงกันไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์เป็นห่วงครูตรินนะครับผมหรือตัวของผู้หญิงเนาะน้องผู้หญิงที่บ้านของวิกเตอร์ก็เป็นห่วงวิกเตอร์เช่นกันเนาะต่างคนต่างเป็นห่วงเป็นมาแต่ความเป็นห่วงที่มันมากจนเกินไปมันก็กลายเป็นความรักขึ้นมาถูกไหมฮะมันก็เลยเป็นความรักของวิกเตอร์กับตัวตรินขึ้นมาซึ่งวิกเตอร์รักตรินมากชอบตรินมากนะครับผมเถียงแทนตินทุกอย่างวันนี้ตินน่ะมองถูกภาพลักษณ์มันถูกมองไปด้วยว่าตอนนี้ตรินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของไกเป็นญาติกับไกเลิศแล้วข่าวที่ออกมาคือไกเลิศกับตัวของประชาเนี่ยมีส่วนในการฆ่าผู้ใหญ่บ้านของห้วยคำแสงแล้วก็โครงการนี้ถูกระงับไปแล้วรู้ว่าไกเลิศกับประชามีโอกาสได้รับใต้โต๊ะจากโครงการนี้มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมานะซึ่งไอ้ประเด็นตรงนี้มันก็เลยทำให้ตัวของวิกเตอร์ต้องไปเถียงกับเพื่อนเพราะเพื่อนไม่ไว้ใจของอาจารย์ตรินละรู้สึกว่าอาจารย์ตรินไม่ควรจะมาอยู่ในวงเสวนาหรือวงสัมภาษณ์ของวงสัมมนาของพวกเราได้วงการพูดคุยของพวกเราได้ก็เลยไล่อาจารย์ไปแต่วิกเตอร์ก็บอกทำไมถึงต้องไล่เขาก็เป็นคนเหมือนกันอาจารย์ทำทุกอย่างเพื่อตรรกะอาจารย์เขาแคร์พวกเรามากกว่าแคร์อีลีทของเขาเถียงไม่เถียงก็มาต่อยกันครับผมก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวสุดท้ายวิกเตอร์ก็ต้องออกมาพร้อมกับอาจารย์ตรินเนาะแล้วอาจารย์ก็มาอ้อนให้อาจารย์ตรินเนี่ยช่วยทำแผลให้หน่อย
แต่การทำแผลมันก็คือเกินเรื่องเกินราวไปนิดนึงก็คือถอดเสื้อหมดเลยนะฮะเหลือแต่กางเกงในและตินจะถอดกางเกงในด้วยแต่ดีว่าจันตรินเบรกไว้นั่นแหละครับมันคือการแสดงความรักของตัววิกเตอร์แล้วด้วยความเป็นเด็กอะเนาะไม่รู้จะพูดอะไรออกไปแต่มันรู้ว่าชอบผู้ชายมันก็เลยอยากจะบอกรักออกไปซะตอนนั้นเลยว่าผมรักพี่ตรินนะครับมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่เหมาะที่จะบอกรักที่สุดแล้วก็ตอนนั้นนะเพราะมันอยู่ในสภาพของการเปลือยเปล่ามันอาจจะสื่อถึงการที่ว่าฉันแบบยอมเธอทุกอย่างนะแต่ถ้าสมมติเขาไม่รับรักเราขึ้นมาสภาพเราคือเปลือยอยู่นะมันโคตรจะเจ็บช้ำเลยนะเว้ยและตัวของน้องที่เล่นวิกเตอร์น้องวิกเตอร์ก็เล่นดีมากคือเล่นดีคือหมายถึงว่าพอโดนปฏิเสธว่าพี่ไม่รักน้องพี่คิดถึงน้องเป็นแค่น้องชายฉากโดนปฏิเสธมันเหมือนกับแบบภาพมันประทับลงมาในใจว่าแบบเธอฉันรักเธอมากเลยฉันดีไม่พอหรอฉันถึงเป็นแฟนกับอาจารย์ตรินไม่ได้หรืออาจารย์ตรินมีใครอื่นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันตีอยู่ในหัวจนสุดท้ายแล้วพออาจารย์ตรินบอกเราเคลียร์กันแล้วกันนะเป็นแค่พี่น้องกันมันเลยทำให้ตัวของวิกเตอร์ร้องไห้เสียใจเลยก็ไม่รู้ว่าฉันแพ้ใครหรือฉันแพ้อะไรแล้วยังมีไปบอกว่างั้นถ้าผมเป็นคนผมแบบถ้าผมพร้อมกับพี่เมื่อไหร่หรือว่าถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่หรือผมต้องเป็นคนที่ดีมากพอกว่านี้เมื่อไหร่พี่ค่อยมารักผมวันนั้นละกันซึ่งมันโดนตัดไปอีกรอบนึงว่าถ้ากลับมาพี่ก็ไม่ได้เลือกเธอหรอกพี่ก็เลือกคนอื่นอยู่ดีเพราะเขาเลือกตัวของธันวาอยู่แล้วถูกไหมมันทำให้ตัวของวิกเตอร์แบบเจ็บช้ำปึ้งนั่นแหละจนวันต่อมามีเหตุการณ์ประท้วงขึ้นวิกเตอร์ก็ไปร่วมประท้วงด้วยเนาะแล้วเจออาจารย์ตรินมาช่วยปกป้องไว้นะแล้วก็พาหนีออกมานะผมเพราะว่าเห็นลูกศิษย์ตัวเองโดนแบบอย่างเงี้ยทหารไล่ตีก็ไม่ได้ก็เลยพาหนีออกมาไปอยู่ในแบบว่าบ้านหลังนึงซึ่งเผอิญว่าความวิกเตอร์มันยังชอบอาจารย์ตรินอยู่ไงพออยู่ใกล้ๆกันโดนกอดกันโดนเป็นห่วงกันแล้วจะเห็นว่าโพสิชันมันชัดตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะว่าตัวของตรินแมนมากดูไปปกป้องลูกศิษย์แบบกอดหัวคือแบบไม่ใช่ความเป็นเคมันคือเมะก็จะว่าเลยไม่แปลกใจถ้าสมมติเขาจะไม่มีอะไรกับธันวาแล้วเขากลายเป็นเมะแทนหรือกลายเป็นแบบว่าโพซ้ายแทนก็ดูแลปกป้องวิกเตอร์มากจนวิกเตอร์รู้สึกว่าหวั่นไหวเหมือนกันเห็นหน้าอาจารย์ก็แบบรู้สึกหวั่นไหวอาจารย์ดูแลดีจังเลยอะไรเงี้ยก็พอเป็นแบบนั้นมันเลยเหมือนพยายามจะจูบตัวของอาจารย์ตรินอีกแต่ก็อาจารย์ตรินก็หลบอีกแล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าความสัมพันธ์เราเป็นพี่น้องจริงๆแต่ความเจ็บช้ำตรงนั้นของวิกเตอร์ที่มันเสียน้ำตาไปแล้วมันก็มาถูกถ่ายทอดต่อไปให้กับน้องผู้หญิงที่อยู่ในร้านเนาะว่าเขาก็ห่วงว่ายูไปประท้วงมาคนที่บ้านเป็นห่วงจะตายอยู่แล้ววิกเตอร์ทำแบบนี้ได้ยังไงบ่นบลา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 แต่จริงๆคือเป็นห่วงนะแต่นี้เป็นห่วงที่แบบไม่อยากพูดว่าเป็นห่วงแต่พูดว่าอ้อมว่าป้าเป็นห่วงแม่เป็นห่วงคนนู้นคนนี้เป็นห่วงแต่ไม่อยากพูดออกไปตรงๆแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าการที่พอไม่พูดตรงๆมันก็ทำให้ตัวเองไม่กล้าบอกความรู้สึกออกไปเนาะแต่จริงๆแล้วตัวของวิกเตอร์รับรู้นะว่าน้องคนเนี้ยเขาชอบอยู่เป็นแฟนเขาชอบเราแบบแฟนเลยอยากให้เป็นแฟนกันเขาก็เลยให้ได้อย่างอื่นแทนนะครับผมที่เป็นแฟนไม่ได้คือการที่พูดไปชัดเจนเลยตรงๆว่าเราชอบผู้ชายนะเราไม่ชอบผู้หญิงตัดใจเสียเถอะมันเหมือนล่อประโยคที่อาจารย์ตินพูดกับเขามาพูดกับน้องผู้หญิงเลยมันมีความแบบ copy paste แล้วกันว่าฉันรู้สึกแบบไหนเนาะแล้วว่าตรงเนี้ยคือสิ่งที่มันชัดเจนมากว่าวิกเตอร์ชอบอะไรและชอบใครแล้วก็รู้สึกว่าพยายามของฉันไม่สิ้นสุดที่อยากจะรักครูของคนนี้อยู่ครูตรินคนนี้อยู่แน่นอนต้องรอดู EP หน้าว่าจะเป็นยังไงนะผมกับความสัมพันธ์นี้ระหว่างวิกเตอร์ธันวาแล้วก็ตรินแต่คิดว่าวิกเตอร์น่าจะหยุดแล้วล่ะพอพูดถึงวิกเตอร์ก็ต้องพูดถึงการเมืองประเด็นที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้ครับนั่นคือการที่ผู้ใหญ่บ้านห้วยคำแสงตายนะพอตายเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนรันเอาข่าวไปให้วอชิงตันโพสต์นะครับผมก็คือต่างชาติเป็นคนจัดการเรื่องนี้ซึ่งเขาปิดข่าวประเทศไทยแทบตายสุดท้ายต่างชาติเป็นคนลงหนังสือพิมพ์ซึ่งมันเดาได้ไม่ยากว่าใครเป็นคนทำเพราะมันคือนรันที่ได้คอนเนคชั่นหนังสือพิมพ์จากต่างชาตินะครับผมจากไกรเลิศพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่ามันทำให้ตัวของนรันเนี่ยไม่ไว้ใจตัวของไกรเลิศเลยนะครับผมรู้สึกว่าไกรเลิศมีส่วนเอี่ยวในการตายของผู้ใหญ่บ้านจากที่เคยรู้สึกว่าครึ่งไว้ใจไม่ไว้ใจเนี่ยมันกลายเป็นมั่นใจมากว่าไม่ไว้ใจเนาะไอ้ความไม่ไว้ใจตัวนี้ทำให้เขาไม่กล้าติดต่อลามไปถึงสุรสวดีแล้วก็โต๊ะใกล้รุ่งไม่ได้คุยกันเลยนะช่วงนี้นะเพราะมันไม่รู้จะคุยอะไรด้วยความที่สุรสวดีมันหนีไปละคันไม่อยากจะเสวนากับเธอฉันมองเธอในแง่ไม่ดีไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่ามันมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นฉันชอบความที่ตัวของไกรเลิศไม่ยอมว่าไม่ยอมดุนะตัวสิ่งที่รันทำจริงมันว่าได้นะว่าเธอลงข่าวนี้ได้ไงก็แบบนี้ได้ยังไงแต่ไม่เลือกที่จะแบบรู้สึกว่าโอเคเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงไม่เป็นแบบนี้แล้วว่าตรงนี้คือมันทำให้ความสัมพันธ์มันแบบ
มันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวของไกรเลิศรักนรันมากๆเขาไม่ได้ว่านรันเลยนะแม้แต่ประโยคเดียวแต่เขากลับถามว่าเป็นยังไงบ้างและเขาห้ามเถอะว่าอย่ายุ่งเรื่องนี้อีกเลยมันอันตรายกับเธอแต่นรันกลับไปตีความว่าสิ่งที่เธอห้ามมันคือเธอไม่อยากให้ฉันไปสอยเรื่องเธอใช่ไหมล่ะเธอไม่อยากให้ฉันขุดคุยใช่ไหมล่ะเธอไม่อยากให้คนชาวบ้านรู้ความจริงใช่ไหมล่ะแต่เหนือความจริงอะครับผมมันคือคนไงฮะสิ่งที่ไกรเลิศกลัวที่สุดเขาด้วยประสบการณ์ของเขาคือเขากลัวคนมากกว่าสิ่งที่เธอจะไปบอกเขาซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ตัวของนรันน่ะมันแบบมันเหมือนไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวของไกรเลิศกำลังทำอยู่เนาะจริงๆไกรเลิศทำทุกอย่างเพื่อปกป้องตัวของนรันนะฮะแต่นรันน่ะกลับคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันแบบมันไม่ใช่แล้วเพราะว่าฉันมองว่าเธอเป็นส่วนในการฆ่าคนไปแล้วมันก็เลยเป็นปัญหาว่าความสัมพันธ์คู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อเราชอบทุกประโยคที่ตัวของผู้พันไกรเลิศพูดมากใน EP นี้เนาะคือเขาพูดด้วยความรักตัวละครตัวนี้จริงๆอะฮะความรู้สึกคือเขาต้องรักมันมากเขาถึงถ่ายทอดมันออกมาได้แบบนั้นอะไรเงี้ยนั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่ตัวของไกรเลิศเขาทำทุกอย่างเพราะว่าเขารักนะครับผมตัวของนรันมากๆยิ่งฉากตอนที่นรันไปร่วมกับเด็กประท้วงไปถ่ายทำสกู๊ปทำข่าวเนาะแล้วก็เห็นมีการไล่ตีกันเนาะแล้วตัวของนรันอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วตัวของผู้พันก็มาช่วยเนาะเขาไม่มาช่วยแค่หลานชายเขานะนั่นคือตรินเขามาช่วยคนนี้ด้วยเพราะเขาเห็นว่าคนนี้อยู่เนาะพอพูดคุยไปพูดมาก็มีการเถียงกันเนาะมันก็ทำให้เห็นว่าจริงๆนรันอ่ะไม่ได้เป็นบ้าอะไรหรอกเหมือนที่คนอื่นแบบคนอื่นจะคิดว่าเป็นบ้าแต่จริงๆมันไม่ได้เป็นบ้านะแต่มันคือการที่เขาอ่ะตั้งธงไปแล้วว่าเธออ่ะเป็นคนทำแม้เขาจะคุยกันแล้วนะว่าตกลงเธอเป็นคนทำหรือเปล่าแล้วไกรเลิศก็บอกไปด้วยความสัตย์จริงแล้วว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำเรื่องนี้ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าผู้ใหญ่แต่ด้วยสายตาของนรันอ่ะมันเชื่อไปแบบนั้นแล้วอ่ะมันก็เลยแบบมันเปลี่ยนความคิดนรันไม่ได้อ่ะแล้วยิ่งมาเห็นเหตุการณ์นี้อีกเนาะไล่ตีประชาชนแล้วตัวของไกรเลิศมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้อีกอ่ะมันก็ยิ่งคิดว่าไกรเลิศเป็นคนสั่งการไกรเลิศเป็นคนสั่งทุกอย่างใช่ไหมอะไรเงี้ยทำไมถึงต้องมาทำร้ายประชาชนแบบนี้ฉันจะไม่ยอมเด็ดขาดมันทำให้สองคนน่ะเส้นทางยิ่งห่างออกไปมากยิ่งขึ้นน่ะแต่เราเห็นว่าไม่ว่าจะห่างกันแบบใดอ่ะไกรเลิศยังมีสายตาที่วอวอนและรักตัวของนรันเสมอประโยชน์หนึ่งที่เขาพูดออกมาแล้วคือมันไม่สามารถพูดออกมาดังๆได้หรือไม่อยากพูดออกมาเต็มๆได้นั่นคือการที่เขาว่าเขาอะแคร์คนที่เขารักเขาทุกคนนั่นแหละคนนั้นคือหลานชายเขาเนาะซึ่งแบบว่าก็โดนแบบส่วนไปว่าอ๋อนี่ถ้าไม่ใช่หลานชายก็ไม่เข้ามาช่วยใช่ไหมถ้าเป็นประชาชนทั่วไปตาดำๆที่โดนไล่ตีอย่างเธอก็ปล่อยไปใช่ไหมแต่พอเป็นหลานชายเธอถึงเข้ามาช่วยเหตุการณ์นี้ถามว่าถูกไหมถูกนะครับผมแต่อย่าลืมนะว่าคนที่เขารักคนที่เขาแคร์มันไม่ได้มีแค่หลานชายเขาแต่มันมีเธอด้วยซึ่งพอพูดออกไปเนี่ยวีระฟังอยู่ไงเขาเลยพูดไปได้แค่ว่าผมก็ดูแลคนที่ผมรักทุกคนนั่นแหละเพราะประโยคนี้จริงๆแล้วตัวของนรันมีความสะอึกอยู่เบาๆนะแต่ก็ด้วยความสะอึกตัวนั้นทำให้เขารู้ตัวว่ามันเป็นเขาอ่ะเขาก็เลยเหมือนแบบมีความแบบต่อต้านนิดๆแล้วกันเนาะเลยมีความเตะรถเขารู้สึกเขาไม่อยากเป็นภาระของใครด้วยส่วนหนึ่งแล้วเขาไม่อยากให้เธอมาปกป้องฉันแต่ฉันอยากให้เธอทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าปกป้องฉันมันคนละความหมายเลยเห็นปะมันทำให้ความสัมพันธ์ของคู่เนี่ยเหมือนที่พี่แอมบอกคือมันจะเป็นไปได้ยากมากๆเพราะว่าชนชั้นวิธีคิดหลายๆอย่างมันไม่เหมือนกันฮะมันเลยจะยากนิดนึงในการที่จะทำให้ทุกอย่างมันดูแบบมันถูกให้ความเชื่อได้อะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องติ่งไว้ก่อนนะนรันกับไกรเลิศเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่เห็นปลายทางจริงๆว่าคู่นี้เขาจะออกแบบไหนแต่ถ้าเรามองว่าฝั่งที่เป็นทหารลดอำนาจลงตัวเองง่ายกว่าแต่ก็นั่นแหละเราไม่รู้ว่าเขามีเรื่องของรุ่นเรื่องของยศเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยกันข้างในหรือเปล่าและเขาก็สำคัญมากๆพอที่ต้องทำเรื่องนี้อะไรเงี้ยรอดูต่อไปนะครับผมว่าความสัมพันธ์ไกรเลิศกับตัวของนั้นจะเป็นยังไงแต่นั่นแหละเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้มันคือการที่ประท้วงห้วยคำแสนและมีการตีกันเนาะเราจะเห็นว่าเขาพยายามจะสื่อให้เห็นว่าแต่ละคนแต่ละความคิดไม่เหมือนกันสิ่งที่นรันพยายามจะทำมาตลอดก็คือการจะเขียนข่าวบอกคนอื่นๆว่าเป็นยังไงเนี่ยนรันมันทำไปด้วยใจที่มีความเป็นรักในข่าวรักในการที่จะช่วยเหลือประชาชนแต่ไอความตรงนั้นของเขามันก็ขาดอีกอย่างหนึ่งไปคือขาดความรักและดูแลคนที่อยู่รอบตัวนั่นคือครอบครัวเขาพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจุดเนี้ยมันทำให้ตัวของเขาอะมองคนอื่นอะบางทีมันแบบไม่เหมือนคนอื่นแล้วกันพูดอย่างนี้ด้วยความที่ว่าช่วงนั้นหรือช่วงเวลานั้นนะครับผมมันมีข้อคอรหาเยอะแล้วกันกับว่าทหารทำอะไรประชาชนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสิ่งที่ตัวของทุกคนพยายามจะออกมาเรียกร้องนั่นคือสิทธิ์ของประชาชนนรันก็ทำไปเพื่อทุกอย่างของประชาชนนั่นแหละ
แต่เราจะเห็นว่าเรื่องพยายามจะขยี้ว่าสิ่งที่ทำลงไปไม่ว่าจะทางอะไรก็ตามคนที่ตัดสินใจมันคือเฮดเนาะเธอข้ามหน้าเฮดไปบอกข่าวต่างชาติแล้วเธอปล่อยไปหมดเลยแล้วเธอปล่อยข่าวแม้กระทั่งว่าตัวของไกเลอร์เป็นคนแบบมีซีเอียในโปรเจกต์นี้อาจจะมีการโกงเงินใต้โต๊ะในโปรเจกต์นี้ก็ได้ถ้าเกิดเธอไม่ได้กรองผู้ช่วยแฟนเธอเลยนะเธอเป็นคนที่แบบอุดมคติสุดๆนั่นคือฉันได้ข่าวมาแบบไหนฉันก็ต้องปล่อยแฟกต์ออกไปแบบนั้นโดยที่ไม่กรองออกแล้วว่าแบบเนี้ยมันทำให้เขาลำบากในสังคมที่เป็นแฟมิลี่แล้วกันสังคมที่แบบว่าเป็นพวกพ้องแต่ส่วนหนึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของพวกพ้องนะฮะแต่อีกส่วนหนึ่งมันทำให้ตัวมันสะท้อนว่าจริงๆแล้วตัวเขาคิดไม่จบคิดไม่รอบเพียงพอคือเขาพูดกับบก.ว่าหากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยบก.ไม่ต้องห่วงเลยเราจะเป็นคนรับหน้าแทนแต่เธออย่าลืมนะมันรับหน้าไม่ได้ไงเพราะสุดท้ายหน้าบก.ก็ต้องออกไปรับอยู่ดีแล้วก็เป็นความผิดของเขาอยู่ดีนะครับผมซึ่งมันทำให้การควบคุมอะไรหลายอย่างมันยากค่ะเพราะว่าเรามีลูกน้องแบบนี้ตัวบก.เองก็รู้สึกว่าเธอทำแบบนี้ไม่ถูกเธอควรจะแคร์คนอื่นๆบ้างสิควรจะแคร์ฉันบ้างสิอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละครับมันทำให้ตัวของธันวาไม่ใช่ธันวาตัวของนรันรู้สึกว่าการทำแบบนี้มันคือการที่คุณไม่รู้สึกอยากจะช่วยประชาชนเดี๋ยวฉันถ้ามีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาที่มันเข้ามาถึงตัวของเขาตัวของคนของเราเดี๋ยวตัวของเรานรันจะรับหน้าไว้เองบก.ไม่ต้องกลัวเธอเอาอะไรไปรับหน้าก่อนเธอเป็นใครถูกปะบางทีมันไม่เหมือนกันนะในประเทศนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดเหมือนกันทุกคนจะมองเหมือนกันทุกคนจะยอมช่วยเหมือนกันอะไรเงี้ยสิ่งที่เห็นได้ชัดคือเทวีค่ะเทวีพอพูดถึงเรื่องเด็กประท้วงก็จะบอกว่าทำให้แฟนฉันทำงานหนักทำให้หลานชายฉันเจ็บตัวคนอื่นก็เช่นกันมันไม่ได้คิดมาในเวเดียวกันในการที่จะทำเพื่อชาติของเรานี่คือตลกร้ายนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เราก็เพิ่งได้32มาเนาะเลขนี้เลขมงคลนะครับผมเราเพิ่งได้32มาเป็นเลขมงคลแล้วก็รู้ว่ามันเล็ดตุ้มเป๊ะมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนาะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้สิ่งที่เราทำคืออำนาจของเราคือการเลือกตั้งเราไปเลือกสุดท้ายมันอะไรปุยปุยยำมันขนาดนี้ได้ยังไงหมายความว่าบางครั้งครับผมมันต้องรันด้วยประชาชนจริงๆแต่ประชาชนเคยเจ็บช้ำจากอดีตมาก่อนนั่นคือ14ตุลาทำให้คนรู้สึกว่าไม่อยากใช้ความรุนแรงและความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเหมือนที่ตัวของธันวาขยี้ว่าการใช้ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกการแบบว่าการตีกันเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่เขาพูดมันสื่อถึงว่าการทำอะไรไปแล้วบางทีไม่ใช่ทางออกของปัญหาแต่อีกคนหนึ่งก็คุณพูดมาว่าแต่หากไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ก่อให้เกิดสิ่งใดเหมือนกันหูโคตรจะโดนเพราะว่าถ้าคุณนิ่งเฉยๆไม่ทำอะไรมันก็ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเรียนสู้ทำดีกว่าไหมถูกไหมเพื่อเรียกร้องให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแล้วว่าตรงเนี้ยคือสิ่งที่ดีมากๆนะครับผมที่ทำให้ตัวละครเขาก็รู้สึกว่ามันอะไรสำคัญไม่สำคัญทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้านเมืองเรามันทำให้คนเรารู้สึกว่าบางทีเรื่องที่มันอยู่ไกลตัวเราจนเกินหรือเราไม่เข้าใจเราผลักมันออกไปคนที่เขารู้ว่าคนเป็นแบบนั้นเขาเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อมันอยู่อีกนอกสายตาแล้วกันนะครับผมโดยที่เราไม่ระแคะระคายหรือเรามองแบบนั้นแม้เขาจะทำผิดต่อหน้าต่อตาทำให้รัฐมันดูประหลาดแบบนี้เราก็ยังไม่ลงไปประท้วงให้มันเกิดเรื่องนี้นั่นเพราะว่าเรามองว่าเราไม่ใช่ความรุนแรงเรามองว่าเราจะใช้วิธีสันติโดยการเลือกตั้งใหม่แต่เลือกตั้งใหม่ทุกครั้งถามว่ามันได้สิ่งที่เราต้องการไหมมันอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้มันก็มีความเสี่ยงของมันอยู่เนาะแต่ทำไมถึงต้องพูดเรื่องนี้ครับผมเพราะว่ารัฐมนตรีหรือนายกในตอนนั้นเนี่ยเป็นทหารแต่การที่เขาหยุดโปรเจกต์ห้วยคำแสงแสดงว่าเขารู้ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะสู้อำนาจประชาชนได้เหมือนกันแต่การที่เขาทำแบบนั้นเพื่อจะลดเสียงของประชาชนลงนะไม่ให้เกิดความแบบนักข่าวทำข่าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เธอนะครับผมดันทำแบบนี้ซะแล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างมันดูผิดเพี้ยนไปหมดนะฮะแต่นั่นแหละครับมันคือการที่ทำให้เขารู้ว่าเราจุดอ่อนคืออะไรเขารู้ว่าคนเรามีเวลาจำกัดแล้วก็ไม่ได้มาสนใจข่าวทุกอย่างรากฐานของปัญหาจริงของประเทศไทยคืออะไรคนรู้ไหมมันไม่ใช่โครงสร้างนะมันคือกฎหมายมันคือสงครามนิติมันคือกฎหมายมันคือการเขียนระบอบอะไรบางอย่างที่มันดูผิดเพี้ยนและมันทำได้ยากปฏิบัติไม่ได้จริงมันต้องไปอยู่ในสังคมไอเดียลจริงๆคือสังคมอุดมคติจริงๆแต่เราไม่ได้อยู่สังคมแบบนั้นถูกปะเพราะฉะนั้นความเพอร์เฟกต์มันไม่มีจริงพอคนเรามันเชื่อแบบนั้นมันเลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วนะ
เขาอะแค่หาข่าวอะไรมาทำให้เราล่อตาล่อใจเราก็พอแล้วอะโดยที่เราอะไม่ได้สนใจเลยว่ารากฐานจริงๆมันคืออะไรปัญหามันคืออะไรไม่ได้ร่วมกันแก้เพราะมองเป็นเรื่องไกลตัวเปรียบเทียบกับคนที่อยู่ชายแดนระหว่างปัญหาไทยกับเขมรตอนเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าคนชายแดนรู้สึกหวาดกลัวเดือดร้อนแต่คนกรุงเทพกลับไม่รู้สึกอะไรเลยได้แค่ส่งแรงเชียร์นี่แหละครับมันคือการที่มองคนต่างมุมกันเหมือนที่เทวีเขาก็มองคนอื่นแบบอีกคนละมุมเหมือนกันการให้ดู EP นี้มากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเราแคร์คนรอบข้างมากขึ้นเนาะมันรู้สึกว่าเราตกผลึกในสิ่งที่เขาให้ใน EP นี้กับเราได้ว่าเฮ้ยบางทีอะเราทำทุกอย่างไปเพื่อคนอื่นมากเลยทำเพื่อประชาชนเลยก็ว่าไปอะแต่เราเคยเป็นห่วงเป็นใยตัวเองบ้างหรือเปล่าเราเคยทำให้ดีที่สุดเพื่ออะไรบ้างหรือเปล่าสิ่งนี้เรารู้สึกคือบางครั้งมันทำให้เรากลับมาย้อนดูตัวว่าบางครั้งพวกเราก็นิ่งเฉยกันไปจริงหรือเปล่าเพราะพวกเรามองว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นโดยที่ไม่มาจากเราแต่อย่าลืมนะฮะจริงๆทุกๆอย่างมันเกิดจากความคิดของเรานี่แหละมันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็อยู่ที่เราเช่นกันนะเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยทำให้การเสียดสีที่มันเกิดขึ้นใน EP เนี่ยมันแบบโคตรจะขยี้ในเรื่องของการที่ว่าเธอทำแบบไหนมาเธอก็จะถูกกลบลงไปอยู่ดีเธอก็มีสื่อใหม่เข้ามาอยู่ดีเพราะคนเราไม่ได้สนใจเรื่องนี้เหมือนที่ธันวาเป็นนะฮะก็คือมองอิกนอจนสุดท้ายเขารู้สึกว่ามีคนเตือนสติด้วยประโยคที่ว่าบางครั้งเราก็ต้องเข้าใจโลกบ้างเพราะหากเราไม่เปลี่ยนแปลงเลยมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงเช่นกันมันทำให้เขานึกถึงตัวว่าเฮ้ยวันนี้เกิดเหตุประท้วงใหญ่มันจะมีตรินอยู่ในนั้นหรือเปล่านะเขาเลยเริ่มเป็นห่วงขึ้นมาเลยไปรอที่หน้าบ้านตรินนะสุดท้ายก็เจอตรินมาให้กอดเฉยเลยนะอันนี้มันคือเกิดจากความที่ว่าเขาคิดอนุมานขึ้นมาว่าจะเป็นแบบนั้นโดยที่มันไม่เกิดจากตัวเขาจริงๆสิ่งที่เกิดจากตัวเขาจริงๆนั่นคือการที่เขาปั้นทุกอย่างขึ้นมาแล้วว่าอันนี้คือสิ่งที่มันรู้สึกว่าพอทำลงไปแล้วมันมีผลต่อตัวเขาจริงๆมากกว่าเพราะฉะนั้นความรักของตัวละครธันวากับตัวของตรินเนี่ยมันก็เลยเริ่มออกมาด้วยการที่เขามาอยู่ในเวลาที่ถูกเวลาที่ใช่พอดีวันที่เขาต้องการใครสักคนพอดีแล้วมันก็ฉุกแล้วมันก็มาจากการที่ธันวาเองก็ฉุกคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาก็น่าต้องการใครสักคนเหมือนกันนะเพราะว่ามันเหตุการณ์มันน่าจะโดนมันหนักมาจนที่ฉันต้องลงมือลงมือเข้าไปช่วยในสิ่งนั้นอะไรเงี้ยก็เลยเป็นห่วงมารอหน้าบ้านเฉยเนี่ยเราว่าตรงเนี้ยเรื่องพยายามจะพูดอย่างเงี้ยแหละว่าพาร์ทใหญ่มันคือการเมืองเนาะและไอ้การเมืองตัวนี้มาส่งผลต่อชีวิตคุณในแง่มุมไหนบ้างแล้วคนเราปรับตัวกับมันอย่างไรเราจะรู้สึกยังไงเมื่อโดนแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงเมื่อโดนแบบนั้นเราว่ามันคือการขยี้ในความรู้สึกของตัวละครนั่นแหละว่าตัวละครรู้สึกแบบนี้เพราะอะไรทำไปเพราะอะไรคิดแบบนั้นเพราะอะไรแต่พี่แฮมเชื่อว่าเรื่องของความฟลูอิดของตัวตรินกับตัวของธันวามันไม่ได้มีเหตุผลขนาดนั้นนะว่าต้องทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยแต่ที่มันจะมีเหตุผลนะมันก็คือนั่นแหละถ้าคิดแบบธันวามันจะไม่ทำอะไรเลยบางครั้งเราก็ต้องยอมที่จะแลกอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการขึ้นมาก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าซีรีส์นี้จะเป็นยังไงต่อนะฮะเรื่องราวมันจะนำพาไปสู่สิ่งไหนแต่วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จุดได้4ทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าไปละหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับฉากเลิฟซีนใน EP นี้แล้วก็บางทีวันนี้พี่แฮมอาจจะพูดมึนๆนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ดิงมานิดนึงแล้วก็นั่นแหละมันดึกแล้วครับตอนนี้มันตีสามแล้วบางทีพี่แฮมอาจจะพูดด้วยแบบว่าพูดวนไปวนมาให้นึงขอโทษด้วยละกันแต่มันคือสิ่งที่อยากจะสื่อว่าบางครั้งการเมืองมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงด้วยการเลือกตั้งแต่บางครั้งการเมืองมันถูกเปลี่ยนแปลงด้วยคนหรือกลุ่มคนหรือพลังอะไรบางอย่างที่เราตั้งใจทำร่วมกันเนี่ยแต่มันการทำให้ทุกคนมาคิดเหมือนกันมันทำไม่ได้เพราะมันมีคนเดือดร้อนและผลกระทบไม่เหมือนกันแต่ละคนบางคนจะเดือดร้อนแบบนั้นบางคนอาจจะเดือดร้อนแบบนี้มันเมื่อความเดือดร้อนมันไม่เป็นเส้นลายเดียวกันมันก็รวมตัวกันไม่ได้หรอกค่ะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ครับนั่นคือการที่เรารับรู้ความจริงแต่เราแก้อะไรไม่ได้เลยแล้วเราก็พร้อมที่จะอิกนอร์มันด้วยซ้ำเรื่องพยายามจะขยี้บอกว่ามันไม่มีทางอื่นเลยเหรอเพราะฉะนั้นทางอื่นที่เขาให้นั่นคือการที่เราต้องเริ่มต้นทำหรือคิดอะไรบางอย่างเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับผมที่มันไม่ใช่เป็นแบบนี้เพราะทุกคนมันมองต่างมุมกันทุกคนคิดไม่เหมือนกันอีกอย่างนึงคืออะไรไหมครับคือไกรเลิศครับผมเราจะเห็นว่าสายตาของไกรเลิศตอนที่หนตรินเข้าบ้านมาเนาะแล้วตรินบอกว่าแบบเด็กๆเขาเจ็บเขาไม่มีใครดูแลผมมาเจ็บแต่ผมมันยังมีคนดูแลเป็นประโยชน์ที่ความรู้สึกคือมันทำให้ตัวของไกรเลิศคิดนะว่าจริงๆแล้วตัวของเขาจ
เขาจะแคร์ประชาชนเหล่านั้นไหมเขาจะแคร์เด็กเหล่านั้นไหมเด็กเหล่านั้นไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยนะมันเป็นสายตาที่เหมือนกับว่าจริงๆไกลเลยก็พอมันมีความจะเบนแล้วนะว่าจะเข้าข้างประชาชนมากกว่าเข้าข้างเด็กๆมากกว่าแต่นั่นแหละด้วยตำแหน่งของเขาสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้มันเหมือนกดเขาไว้ความเป็นไฮรัคีความเป็นแบบซีเนียริตี้ของทหารเนี่ยที่ต้องฟังนายอ่ะมันยังกดเขาเอาไว้อยู่เราเลยไม่แน่ใจว่าเขาจะเลือกทางที่จะช่วยประชาชนน่ะหรือเปล่านะแต่มันรู้สึกว่าด้วยสายตาของเขาอ่ะวันที่เขาสิ่งที่เขาเจอวันนี้มันทำให้เขาต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าอะไรถูกอะไรผิดทำให้เขาเหม่อลอยมากๆพร้อมๆกับเสียงดนตรีนะครับผมนั่นคือเสียงทรัมเป็ตที่ตัวของตินเล่นมันก็เข้ามาในห้องเนาะดังมาถึงในห้องของตัวเทวีได้ยินแล้วก็ตัวของไกรเลอร์ก็ได้ยินแล้วก็มีความเหม่ออยู่ระหนึ่งว่าตกลงอ่ะสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันคืออะไรรวมถึงความอาจจะเหม่อเพราะว่าเขามีปัญหากับตัวนรันด้วยเนาะแต่มันก็เนี่ยเหม่อเพราะว่าตัวของตินด้วยที่ตินเขารู้สึกว่าเขาเริ่มตั้งคำถามแล้วกับสิ่งที่ทหารทำสิ่งที่เขาทำตกลงมันถูกหรือเปล่าอะไรกันแน่ที่ถูกอะไรกันแน่ที่ผิดนะแล้วว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันที่ตัวละครจะเริ่มรู้สึกว่าฉันต้อง move ไปอีกจุดหนึ่ง move อาจจะกลายเป็น move ไปในจุดที่เขารักกับนรันได้ด้วยรวมถึงเป็นจุดที่เขาเข้าข้างประชาชนมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับผมตัวตรินใน EP นี้เขาก็มีการปรับสิ่งหลายๆอย่างไปเยอะมากในความคิดของเขาต้องอย่าลืมว่าตรินเคยเห็นฉากการตายการประท้วงที่ฝรั่งเศสมาก่อนและเป็นฉากการตายของแฟนเขาด้วยคนรักของเขามันทำให้เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะเหมือนวิงอยู่ในหัวเนาะแบบไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนสิ่งนี้มันทำให้ตัวของตรินเองไม่อยากจะเจอกับมันอีกแล้วรู้สึกว่ามันมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นแต่ทำให้เขารู้สึกว่าหากใครที่ต้องเจอเรื่องนี้เขาต้องพร้อมที่จะไปปกป้องเพราะเขาเคยปกป้องคนรักของเขาไม่ได้มันเลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเขาเข้าไปปกป้องตัวของวิกเตอร์ทำให้วิกเตอร์เข้าใจเขาผิดว่าสิ่งที่เขาปกป้องเนี่ยมันคือการที่เขาเอ็นดูเขารักเขาอยากจะช่วยเหลือเขาเปล่าเขาทำไปด้วยสัญชาตญาณของการที่อยากจะช่วยเหลือเพราะเขาเคยพลาดมาแล้ว1 ครั้งมันทำให้ตัวของเขาเลือกที่จะลงมาช่วยเด็กๆนะฮะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่าในประเทศเนี่ยเขามีคนช่วยเหลือแหละนั่นคือตัวของไกลเลอร์แต่เด็กๆกลับไม่มีใครช่วยเลยเขากลับเห็นใจมากขึ้นและเขาเชื่อในหลักของความสุจริตและความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นสิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคในสิ่งที่ทหารทำพร้อมๆไปกับการที่ว่าเขาจะช่วยเหลือเด็กๆเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีกมันคือสิ่งที่เขาระบายกับตัวธันวาในห้องนอนฉากสุดท้ายนี่แหละครับว่าเขารู้สึกไม่ดีอย่างไรแล้วเขาเจอเรื่องอะไรมาบ้างธันวาก็เลยหาเรื่องปลอบใจก็เลยเป็นฉากเลิฟซีนที่เราเห็นกันนะฮะซึ่งต้องบอกว่าที่เราชมอโปสวยมาตลอดชมตรินสวยมาตลอดผิดนะจ๊ะเราชมหล่อมาตลอดถูกแล้วเพราะอีกคนนึงสวยมากเราแค่ไม่เคยชมเขาเท่านั้นเองสวยขนาดนั้นผมยาวขนาดนั้นไม่สวยได้ยังไงเธอโอเคครับผมวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามสื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวมาวีกันต่อสัปดาห์หน้าครับผมเหลือ2 ตอนสุดท้ายแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้ขอบคุณอีกครั้งวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย